เรื่องอะไรจะเอาตัวลูกเราไปเป็นตัวประกันพระเจ้าบุเรงนองทรงมีพระบัญชามาหากผู้ใดขัดขืนมิทำตาม ก็เท่ากับเป็นกบฏนเรศข้ารักเจ้าเหมือนน้องชายของข้าข้าก็เห็นเจ้าพี่เป็นเหมือนพี่ชายของข้าแม่กับน้องของกระหม่อมถูกลงให้ลงไปอโยธยาและถูกกักตัวไว้ข้างพ่อลงไปเจรจากับพระมหินบัดนี้ยังกลับไม่ถึงพิษณุโลกไม่รู้ไปอยู่หนใดพระเจ้าค่ะเป็นการกระทำที่อุกอาจปล่อยไว้ไม่ได้ เราจักยกทัพไปอโยธยาเมื่อก่อนข้าคิดว่าสงครามคือการฆ่าคนที่เราไม่รู้จักฆ่าคนที่ไม่ใช่พวกเรานเรศเราสองคนจะอยู่ข้างเดียวกันตลอดไปใช่หรือไม่หากท่านอยู่ข้างข้าข้าก็จะอยู่ข้างท่านวันศุกร์ขึ้น6 ค่ำเดือน 12มาเส็งศพหลังจากมีชัยเหนืออโยธยาสมเด็จพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองให้ทำการปราบดาภิเษกพ่อข้าขึ้นเป็นสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเจ้าเสวยราชสมบัติพระนครศรีอโยธยาทรงพระนามสมเด็จพระสันเพชรวงกุระสุริโยดมบรมมหาธรรมราชาธิราชราเมศปวเรศธรรมิกราชเดโชชัยพรหมเทพาดิเทพนฤบดินทร์ภูมินทราเทพสมมุติราชบรมบพิตรให้เชิญเสด็จพระมหินทราธิราชพร้อมด้วยเสนาอำมาตย์และสนมกรมนายทั้งหลายไปยังหงสาวดีนับจากวันนั้นชีวิตของข้าก็มิเป็นดังเดิมอีกต่อไปข้าไม่เข้าใจครั้งเราได้เมืองอังวะเมืองแปรพระองค์ส่งคนของเราไปปกครองแต่คราวนี้ยายไม่ส่งคนของเรามาปกครองอโยธยาต่างเผ่าต่างพานจะปกครองกันได้เยี่ยงไรรังแต่จะเป็นเหตุให้ก่อการกบฏพระมหาธรรมราชานำมาสมแล้วด้วยเคยประทับอยู่อโยธยาเมื่อครั้งแผ่นดินพระชัยราชาตื่นลึกหนาบางทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในก็ทรงทราบดีแต่อโยธยาเป็นเมืองชั้นเอกข้าวปลาสมบูรณ์การค้ามั่งคั่งชัยภูมิดีมีเปรียบบัดนี้พระองค์ทรงยกให้พระมหาธรรมราชาปกครองเป็นใหญ่ข้าหวั่นใจนัก
แต่ไหนแต่ไรมา ผู้ที่ได้นั่งบัลลังก์อโยธยา มีหรือเคยอ่อนน้อมยอมลงให้แก่ผู้ใด เงินร้อยช่างทอง13ช่างขอมอบให้ท่านนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม และบ้านเมืองที่เสียหายด้วยศึกสงคราม ให้กลับมาดีดังเดิม เป็นพระกรุณาพระเจ้าค่ะ สิ่งที่เราให้ เทียบไม่ได้กับสิ่งที่เราจะขอ ทรงประสงค์สิ่งใดหรือพระเจ้าค่ะ ทองคำหงสาวดี แลกทองคำอโยธยา เราขอพระสุพรรณกัลยาพระธิดาของท่านมาเป็นมเหสีแห่งเรา หากเราขัดขืนไม่ยอมถวายพระพี่นางเล่าพระเจ้าค่ะ การถวายเชื้อพระวงศ์สตรีเข้าเป็นมเหสี เพื่อสัมพันธ์อันดีระหว่างสองเมือง ก็เป็นธรรมเนียมที่ทำกันมาช้านาน แต่ก็มิใช่ถวายให้คนแก่คราพ่อเยี่ยงนี้ จะเป็นผู้ใด ลูกก็ไม่ยินดีเพคะ ลูกพ่อ หามีผู้ใดยินดีในการนี้ไม่ แต่การที่พระเจ้าบุเรงนองขอเจ้าไปเป็นมเหสีนั้น ถือเป็นการแสดงไมตรี หากยอมรับ อโยธยากับหงสาวดี ก็จักเป็นสุวรรณปัตภีเดียวกันสืบไป แต่หากไม่ยอมรับ ก็เท่ากับหลู่พระเกียรติยศ นั่นหมายถึง สงคราม ลูกจะไปทูลขอพระเจ้าบุเรงนอง ว่าอย่าพาพี่นางไปพระองค์จะต้องฟังลูกเป็นแน่ เจ้าดำ เจ้าดำ ข้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง มีการสำคัญจะกราบทูล จะไปเบ็ดทูลอันใด เรื่ององค์สุพรรณกัลยาหาใช่กองการของเจ้า ยายจะไม่ใช่ พันนเรศเป็นน้องของข้า ทุกข์ของเขาก็เหมือนทุกข์ของข้า อีกทั้งเสด็จปู่ยังทรงหวังจะผูกมิตรกับทางอโยธยา หากทรงรู้ว่าทางนั้นไม่เต็มใจ ก็คงไม่ทรงหักขาน เสด็จปู่ของเจ้าทรงทราบดีว่าทางนั้นไม่เต็มใจ ที่ทรงขอพระสุพรรณกัลยา ก็เพียงเพื่อยังพระไทยพระมหาธรรมราชา ว่ายังจงรักภักดีอยู่หรือไม่ แต่เราเพิ่งร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล ร่วมเป็นร่วมตายกันมา วันเนี้ยใช่อโยธยายังเป็นมิตร แต่วันข้างหน้าหากเข้มแข็งขึ้นมา ก็เปลี่ยนเป็นศัตรูได้ ด้วยเหตุนี้ เสด็จปู่ของเจ้าจึงขอพระสุพรรณกัลยามาเป็นมเหสี ไปประทับอยู่ที่หงสาวดีเพียงเพื่อเป็นตัวประกันเท่านั้น ตัวประกัน เจ้าอย่าลืมเพลานี้ ชาวอโยธยาและพิษณุโลก ไม่ว่าเจ้าหรือใครล้วนแต่เป็นเฉลยของหงสาวดีทั้งสิ้น แล้วเจ้าจะห่วงใยความรู้สึกของไอ้พวกเฉลยไปใหญ่ มังจีชวา
เองอะไปตั้งกระจงคนที่เหลือไปตั้งน้ำที่ลำธารตามข้ามาเข้าไอ้นี่พระอนุชาเสด็จมาเฝ้าเพคะ ออกไปก่อน พระพี่นาง อดทนหน่อยนะ อีกไม่กี่เพลาก็ถึงหงสาวดีแล้ว ทางโน้น ฝ่ายในน่ะ มีผู้ใดกันบ้าง พระเจ้าบุเรงนอง มีพระมเหสี3 พระองค์ แต่ทั้งพระนางอดุลศรีมหาราชเทวี พระอัครมเหสี และพระนางราชเทวีพระมเหสีรองต่างสิ้นพระชนม์ไปแล้ว เหลือเพียงพระนางจันทาเทวี พระมเหสีรองอีกพระองค์ และพระมเหสีเล็ก รวมทั้งพระสนมน้อยใหญ่อีกหลาย10 พระองค์ล้วนเป็นพระธิดาและพระนาดาของพวกเจ้าประเทศสลาด แล้วผู้ใดมีอำนาจสูงสุด หามีไม่ พระเจ้าบุเรงนองทรงยกย่องพระอัครมเหสียิ่งนัก ด้วยทรงเป็นพระพี่นางขององค์ตะเบงชเวตี ยามทรงพระชนชีพอยู่ ก็ให้ประทับบนบัลลังก์ใต้เสวตฉัตรเทียบเท่าองค์กษัตริย์ ครั้นสิ้นพระชนไปก็ไม่ได้ยกย่องผู้ใดขึ้นมาอีกเลย อย่างนั้นก็ดี ที่ถามได้คิดอ่านจะทำการใด พี่ยังไม่รู้ ก็ค่อยๆดูไป แต่พี่ไม่อยากเป็นตัวประกันไปจนวันตาย เร่งมือหน่อยทำเป็นไรกัน ลุกขึ้นมา โอ้ยสงสัยขาข้าหักเสียกระมัง โอ้ยตรงนี้ท่าน ตรงนี้เนี่ยท่าน พวกเองทำอะไรกัน เฮ้ยพวกเองหนีไป เร็วเฉลยหนีช่วยด้วยเฉลยหนีเฉลยหนีพระเจ้าค่ะ มันหนีไปทางนู้น ตามไป เฉลยหนีไปพวกเราไปทางนู้น เกิดเหตุอันใด มีคนหนีเพคะ พวกพม่ากำลังตามจับเพคะ พี่พนันเล่นทางนี้
พระนเรศเจ้าทรงพระเมตตาด้วยพระเจ้าค่ะ มึงทำอันใด ผู้มันคิดหนีผู้ข้าจึงเข้าจับกุมพระเจ้าค่ะ จับกูมันใด มึงฆ่าคนของกู แต่เฉลยพวกนี้ คน มัน พวกนี้เป็นช่างฝีมือเองมีพระบัญชาให้นำตัวกลับไปรับราชการที่หงสาวดี พวกเจ้าทำมันบาดเจ็บล้มตายเช่นนี้นี่โกลัวความผิดหรือไร พวกเฉลยขัดขืนไม่ยอมให้จับกุมแต่โดยดี เป็นเหตุให้ฆ่าได้ ตามยุทธวินัยฆ่าเฉลยที่หลบหนีหาเป็นความผิดไม่พระเจ้าค่ะ พระนเรศ นั่นไงพวกเฉลย ข้ามิใช่เฉลย ข้าบอกว่าใช่ก็ใช่สิเจ้าเฉลย สั่งสอนมันให้ข้า โอ้ย โอ้ย เอาอีกโอ้ย โอ้ย โอ้ย หากจะโทษใครสักคนก็โทษข้าเถิดข้าผิดเอง ที่ห้ามพวกมันไม่ทัน เจ้าพี่ไม่ผิด ไม่มีผู้ใดผิด ตามกฎฉันเลยหนีก็ให้ฆ่าได้ เจ้ารู้เช่นนั้น แล้วยังโกรธด้วยเหตุใด ข้าโกรธที่คนในโยธยาต้องมาเป็นเฉลยของหงสาวดี แต่มาคิดดูข้ากับไอ้พวกนั้นก็ไม่ได้ต่างกัน เหลวไหล ข้าได้ยินที่พ่อท่านพูดข้ากับพระพินก็เป็นแค่ตัวประกัน เจ้าอย่าไปฟัง เสด็จปู่ทรงโปรดเจ้ามาก เจ้าเองก็รู้ โปรดการรบของข้าดอก โปรดก็คือโปรด จะโปรดด้วยเหตุใดก็ช่าง เอาเช่นนี้ หากกลับไปถึงหงสาวดี ข้าจากเพชรทูลเสด็จปู่ให้มีพระราชโองการออกไป ใครบางอาจเรียกเจ้าว่าเฉลย ให้ลงอาญาตัดลิ้นมัน มังตีจะว่าฟังข้า งั้นหงสาวดี ทางนี้อโยธยา หากเจ้าพี่ว่าข้าไม่ใช่เฉลย วันพรุ่งข้าจะไม่กลับหงสาวดี แต่จะพาวินากลับอโยธยาได้หรือไม่ทหารของเจ้าพี่จะฆ่าข้าเหมือนที่มันฆ่าเฉลยในวันนี้หรือไม่
พ่อไม่ได้อยากเป็นเมืองขึ้นหงสาวดี หากแต่พระเจ้าบุเรงนองมีกำลังมาก เรามีกำลังน้อยมิอาจต่อกรด้วยได้บัดนี้แม้นเรศจะเติบใหญ่แต่ที่ผ่านมาอยุธยาเสียแม่ทัพนายกองไปเป็นอันมากหากทำสงครามกับหงสาวดีเพลานี้ก็มิอาจเอาชัยบางทีการที่เจ้าทั้งสองไปอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าบุเรงนองก็อาจเป็นเรื่องดีสุพรรณกัลยาต้องฝากเนื้อฝากตัวทำให้เป็นที่ไว้วางพระทัยและคอยสดับฟังข่าวสารการภายในแล้วนำความออกมาเรายินดีที่พระสุพรรณกัลยาเสด็จมาหงสาวดี ขอจงพำนับให้สำราญใจ เมื่อหัวหลวงได้เลิกอันดีแล้ว เราจะเร่งทำพิธี แต่งตั้งพระองค์ให้เป็นมเหสีแห่งเราอโยธยาและหงสาวดี จะได้เป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกันสืบไป เป็นพระกรุณาเพคะหม่อมฉันขอถวายความจงรักภักดีแทบพระบาทหม่อมฉันพลัดบ้านพลัดเมืองมาเพียงลำพังนับแต่นี้ไปก็ขอฝากตัวใต้ร่มพระบารมีตราบชีวิตจะหาไม่เพคะ อย่ากลัวไปเลย นับแต่นี้ขอให้คิดซะว่าหงสาวดีคือบ้านสิ่งใดจะทำให้เกษมสำราญขอให้บอกเราจะจัดให้จะได้อนาถรร้อนใจเป็นพระกรุณาเพคะ อยู่นี่นี่เองข้าไปหาเจ้าที่ตำหนักแต่ไม่เจอ ข้ามาพ่อเมือง ไปลบเสียหลายเดือนพ่อเมืองโตขึ้นโขอยู่ นี่เจ้ารู้ไหมว่าเสด็จปู่ทรงมีพระบัญชาปลูกตำหนักแบบอโยธยาให้พระพี่นางเชียวนารู้แล้วนี่ข้าทูลถามเสด็จปู่แล้วนะทรงรับสั่งว่ามิได้เห็นพระพี่นางเป็นเฉลยหรือตัวประกันแต่อย่างใดพ่อข้าพูดไปเองทั้งนั้นทรงมุ่งหมายผูกความสัมพันธ์ให้เราเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันโดยแท้ที่ปลูกตำหนักใหม่ให้ก็หวังให้พระพี่นางพอพระทัยมีใครทำกับเฉลยอย่างนี้บ้างเล่า
วะ ตั้งใจหน่อย เจ้าพี่ มึง มึงบังอาจ เสด็จพ่อ มันแค่เฉียดข้าไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องบังเอิญพันนั้นไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนจงฟัง มังจีชวาลจะเป็นพระมหาอุปราชาองค์ต่อไปของหงสาวดี มันผู้ใดทำให้ลูกกูเลือดตกยางออก กูจะลงโทษสถานหนัก มีงดเว้นผ่อนผันทั้งสิ้นจำไว้ จากนี้ไปข้าคงต้องระวังดาบของเจ้าแล้วสินะ ข้าไม่เคยคิดทำลายท่าน เรายังเป็นพี่น้องกันอยู่หรือไม่ วันข้างหน้า ท่านจะเป็นพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดี ส่วนข้าคือเฉลยจากอโยธยา เราจะเป็นพี่น้องกันได้อย่างไร เจ้า จึงต้องเป็นศัตรูกับพี่กันนั้นด้วย ข้าแค่อยากเป็นไทย หากแต่วันข้างหน้า อโยธยาเลิกสวามิภักดิ์ต่อหงสาวดีแล้วไซร้เทลานั้น เจ้าพี่ยังจะมีแก่ใจนับข้าเป็นน้องอยู่ด้วย ปากเจรจาเช่นนี้ ใจคงคิดแข็งข้อกับเรา ลูกเสือลูกตะเข้อย่าทรงปล่อยเอาไว้เลยพระเจ้าค่ะ เหลวไหล ช้างชนะงา ม้าชนะศึกย่อมต้องเคยพยศมาแล้วทั้งสิ้น หากมัวแต่กลัวคนเก่งคนกล้า วันข้างหน้าหรือจะมีคนดีไว้ใช้งาน เมื่อมังจีชวาขึ้นเป็นใหญ่ ย่อมต้องมีขุนพลคู่ใจเช่นพระเจ้าตาเบงเชเวตี้เคยมีค่า จะทรงเปรียบพระนเรศกับพระองค์เองได้อย่างไร แม่ข้าคือพระพี่นางขององค์ตาเบงเชเวตี้ท่านกับพระเจ้านะเป็นพี่เขยน้องเบียกัน แต่พระนเรศหาได้เป็นอันใดกับเราไม่ นักรบเยี่ยงพระนเรศ1 ใน 10,000 คนก็หาไม่ได้ หากไม่เอาไว้ใช้งาน ก็ให้เสียได้ฝีมือนัก เอาเถอะ
เรื่องนี้ไว้เป็นธุระของเราเอง นเรศ พระพี่นางทรงให้หาข้าไม่แจ้งว่ามีเหตุอันใด วันก่อน พระเจ้าบุเรงนองเสด็จมา รางวัลของเจ้า ขอบพระทัยเพคะ ร่ายรำแบบอยุธยา แตกต่างจากแบบหงสาวดี ดูแปลกตา อโยธยาก็คืออโยธยา จะให้เหมือนหงสาวดีคงไม่ได้ดอกเพคะ แต่ถึงจะต่างกัน ก็อยู่ด้วยกันได้ หากคนอโยธยาทุกคนมิถือเขาถือเรา มุ่งเอาแต่แสดงฝีมือตนทำแต่ความดีความชอบดังเช่นเจ้า ข้าก็จะยินดี และยกย่องให้เสมอด้วยชาวหงสาวดีมิได้เดียดฉันใดเลย จงบอกแก่พระนเรศด้วย รับสั่งเช่นนี้ เท่ากับทางหงสาวดีไม่ไว้ใจเราแล้ว มีหน้าเรา อันใดเรอ มังชัยสิงห์สั่งไม่ให้ข้าซ้อมดาบกับมังจีชวาแล้ว ท่านจะให้ข้าเรียนทวนหรือ เพลงทวนของพระเจ้าบุเรงนองลือลั่นไปทั่ว10 ทิศ ทั่วทั้งผู้กามหาผู้ใดเปรียบไม่ได้ เสด็จปู่ไม่สอนให้ผู้ใดนอกจากทายาทยายจึงเกลียดค้านไม่คิดใส่ใจ ข้ามีได้เกียรติคร้านแต่ข้าไม่สันทัด หากทำได้ไม่ดี จะเสื่อมเสียมาถึงเสด็จปู่ รู้เช่นนั้นแล้ว เจ้าก็ต้องตั้งใจ อันเพลงทวนนั้นเป็นวิชาสำหรับจอมทัพ เมื่อก่อนไม่ได้สอนให้เจ้าเพราะยังไม่ถึงเวลา แต่บัดนี้ถึงเวลาแล้ว เจ้าต้องเก่งกว่าพระนเรศ เพราะหากคิดแข่งข้อขึ้นมาวันใด เจ้าจะต้องเป็นฝ่ายมีชัย หงสาวดีจะต้องมิพ่ายให้แก่อโยธยา เพลงทวนของพระเจ้าบุเรงนอง ร้ายกาจถึงเพลงนั้นจริงหรือ พ่อเคยเล่าว่า พระเจ้าบุเรงนองเอาชนะได้ทั้ง10 ทิศก็เป็นเพราะเพลงทวนนี้ เสียดายนัก ที่ข้าไม่เคยได้เห็นกับตา ถ้าเป็นเช่นนั้น มังจีชวาก็จะได้เปรียบเจ้าสินะ จักไม่มีผู้ใดอีกแล้วหรือ ที่มีฝีมือทัดเทียมพระเจ้าบุเรงนอง ท
ที่ข้าเคยได้ยินคนเล่าขานกันมา มีเพียงผู้เดียว ที่พระเจ้าบูเรงนองยอมรับนับถือว่าเป็นผู้มีฝีมือ ผู้ใดกัน พระมหาเถรคันชอง เป็นชาวมอญแต่เดิม สมัยเป็นคฤหัสถ์นั้นถูกเกณฑ์ให้ไปรบ เป็นที่ร่ำลือกันว่าเพลงดาบสองมือของท่านนั้นไม่มีผู้ใดเอาชนะได้ ครั้นพระเจ้าบูเรงนองปราบดาพิเศษกพระมหาเถรไม่อยากรับใช้พวกพม่าจึงหนีไปบวชพระเจ้าบูเรงนองไปจับกลับมาจนได้ แต่ด้วยความรักในวิชาดาบของท่าน จึงไม่ได้ลงอาญาแต่ขอให้สัญญาว่าจะไม่จับดาบอีกจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เมื่อมีให้จับดาบอีก แล้วจะสอนวิชาเพลงดาบได้เยี่ยงไร เป็นที่น่าเสียดายนัก วิชาเพลงดาบสองมืออันเป็นหนึ่งในผู้กาม จึงไม่ได้ถ่ายทอดให้ใคร และไม่มีผู้ใดได้เห็นเพลงดาบนั้นอีกเลย นิมนต์เจ้าค่ะ พระคุณเจ้า ข้าขอบูชาด้วยเสียงกล้าวเจ้าค่ะ โยมไม่ใช่คนผู้กามและไม่ใช่คนสามัญอุตส่าห์ทำเช่นนี้มิแจ้งว่าต้องการสิ่งใด ข้ามาที่นี่ด้วยหวังในความเมตตาจากพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ ข้าเคยได้ยินว่า เมื่อครั้งที่พระคุณเจ้ายังมิได้เข้าสู่สมณเพศนั้น มีเพลงดาบรามัน อันนับว่าเป็นที่หนึ่งในภูกาม ผู้ที่เคยจับดาบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นได้ตายไปแล้ว บัดนี้อาตมาได้เกิดใหม่ใต้ร่มกาสาวพัสต์จดจำเรื่องราวแต่หนหลังหาได้ไม่หากโยมมาเพราะหวังในเพลงดาบนั้นก็จงกลับไปเถิด พ่อข้าเป็นคนพิษณุโลก แม่ข้าเป็นคนอโยธยา ทั้งพ่อทั้งแม่ต่างเสียบ้านเสียเมืองให้กับพวกพม่า ข้ากับน้องก็ถูกพวกเขากวาดต้อนมา ต้องก้มหน้าก้มตาอยู่เยี่ยงเฉลยไร้ศักดิ์ศรี สงครามมันก็มีแพ้มีชนะ ก็เป็นธรรมดาโลก แล้วคนแพ้จะต้องแพ้ตลอดไปหรือเจ้าคะ หากข้ามีฝีมือเฉกเช่นพระคุณเจ้า ข้าจะไม่ยอมก้มหัวให้กับพวกพม่า แล้วหลบมาอยู่ในวัดเพียงเช่นนี้ช่างปากกล้านัก เรื่องของทางโลกอาตมาไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วโยมกลับไปเสียเถิดเจริญพร
เป็นใคร มาไล่ฟันพระพันเจ้า ไม่กลัวตกนรกหรือ ข้าอยากได้เพลงดาบของพระคุณเจ้า ต่อให้ต้องตกนรกก็หากลัวไม่ ข้าชื่อนเรศ พี่ข้าชื่อสุพรรณกรายา พ่อข้าชื่อพระมหาธรรมราชา เจ้าอยู่หัวแห่งอโยธยา ข้ากับพี่ข้าจะหารสู้ไม่ยอมอยู่ใต้อานัตของหงสาวดี ขอพระคุณเจ้าโปรดเมตตา เรื่องของพวกเจ้าชาวอโยธยา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชาวมอญเยี่ยงข้า ชาวมอญพ่ายศึก เสียเมืองหงสาวดีให้แก่พม่า ใจของชาวมอญย่อมมีแต่ความคับแค้น ใจของคนอโยธยาก็ไม่ต่างกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นยายจึงมีร่วมมือกันเล่าเจ้าค่ะ หากวันใดพวกข้าเป็นไทย ไม่ขึ้นต่อพระเจ้าบุเรงนองแล้วไซร้ข้าจะนับว่าชาวมอญคือมิตรมิว่าจะทำการใดข้าและกองทัพอโยธยาจะช่วยเหลือพวกท่านเช่นกัน ดาบมอนนั้นคม เหล็กเหนียวบางเบา จุดเด่นของดาบมอนอยู่ที่สองมือที่หมุนวนเป็นจักรผัน เป็นเกราะป้องกันตัว ไม่ว่าจะเป็นดาบหอกทวน หรือว่าลูกธนู ก็มีอาจเข้าถึงตัวได้ ทวนเป็นอาวุธของขุนศึก แม้จะยาวบังคับยาก แต่หากฝึกใช้ให้คล่องแคล่วแล้ว จะได้เปรียบยามโจมตีข้าศึก ทวนเล่มเดียว อาจฆ่าศัตรูได้นับร้อย เ
เป็นอย่างไรบ้างพระเจ้าค่ะ ยังต้องฝึกอีกมาก พระนเรศเรา ข้าไม่เห็นไหลเพลาแล้ว เป็นเช่นไรบ้าง พระนเรศไม่ได้ลงซ้อมดาบหลายเพลาแล้วพระเจ้าค่ะข้าให้คนเฝ้าดู มันแจ้งว่าพระนเรศออกนอกวังทุกวัน ออกแต่เช้า กลับเอายามพลบไม่แจ้งว่าไปที่ใด น่าแปลกนะพระเจ้าค่ะ ลองส่งคนไปตามดู พระเจ้าค่ะ พระนเรศเสด็จมาที่นี่หรือไม่ใช่ ใช่จ้ะ แล้วทรงไปที่ใด นู่น เข้าป่าไปกับพ่อเมืองนู่น ย่ำเย็นนู่นแหละถึงจะกลับ แน่ใจหรือ แน่ใจสิพ่อหนุ่ม ข้าไม่พูดปดหรอก แล้วมันเชื่อพ่อเองหรือไม่ เชื่อเจ้าค่ะ แต่พ่อข้าให้มาเตือนว่าให้ระวังพระองค์ไว้ เพลานี้เริ่มมีคนสงสัยแล้ว ข้าจะระวัง เองก็ด้วย หม่อมฉันหลบออกมาก่อน ไม่มีใครเห็นเพคะ ไม่ต้องกลัว พระองค์ก็ทรงคิดหาทางหนีทีไล่ไว้ให้ดีเถิด การที่พระองค์ทรงมาเรียนเพลงดาบมอนกับตมานี้ หากล่วงรู้ถึงพระเจ้าบุเรงนองแล้วไสเราสองคนจะเป็นภัยถึงแก่ชีวิต ดี แต่ต้องรู้จักพลิกแพลงให้เร็ว ท่านมหาเทรนขั้นช่อง พระคุณเจ้า เป็นผู้ใดกัน กลิ่นน้ำปรุงเจ้าพี่มังจีชัวร์เป็นที่รู้กันว่าหอมวิเศษมากกว่าผู้ใด ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว ก็เชิญเสด็จออกมาจะเป็นไร เพลงดาบรามมันที่พระมหาเถรสอนให้เจ้าคงเตรียมไว้ใช้กับพวกข้าสินะ เจ้าพี่ไม่ใช่ศัตรูของข้า พวกโมยินบุกรุกพระเจ้าอาให้คนส่งสารมาขอความช่วยเหลือจากหงสาวดี หากมังจีชวาขึ้นเป็นแม่ทัพแล้วจะเป็นเช่นไร พวกโมยินนั้นร้ายกาจนะ คนที่โดนลูกดอกเข้าไป
มีแต่ตายเท่านั้น ดาบข้ามีไว้ใช้กับศัตรูเท่านั้น บางอย่างจอชวาเจ้าต้องออกไปทำศึกกับพี่ของเจ้า พ่อจะให้ข้าไปทำอันใด ดูทีวีช่องวัน 31 ดูย้อนหลังแอปวันดีที่เดียว พิเศษลูกค้า AAS รับแพ็กเกจวันดีพรีเมียม ดูฟรีเดือนแรกกดดอกจัน559 4 เหลี่ยมโทรออก